ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุบูติดฉบับที่ 20 เมื่อเวลา 1 นาฬิกาของวันนี้ 15 มิถุนายน 68 พายุโซนร้อนบูติดได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้ว และเมื่อเวลา 4 นาฬิกามีศูนย์กลางอยู่บริเวณมณฑลกวางซีประเทศจีน หรือที่ละติจูด 24.0 องศาเหนือ ลองติจูด 112.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตร